วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันราชบุรีไทยแลนด์นี่ไงมีอะไรให้เล่นบ้างเนี่ยเต็มเลยจะนั่งรถไฟใช่ไหมโอเคสวัสดีครับเร็วขึ้นรถไฟกันได้ตอนนี้มานั่งรถไฟกันแล้วยังไม่แล้วไปแล้วรถไฟไปแล้วรถไฟไปแล้วOh my god.หันมาหน่อยพี่อดีตหันมาหน่อยลงรถเรียนลงได้ไหมเป็นไงนั่งรถไฟเป็นไงบ้างไม่ได้เลยเหรอตอนนี้สนุกไหมครับรถที่ล่าเดินฝังใช่ไหมโอ้โหลองเดินไปดูอีกรอบไหมเดินไปดูที่ล่าเดินฝังไหมโอเคไปเลยรถไฟไปแล้วโอ้รถไฟไปอีกรอบแล้วเราเดินมาดูตรงนี้โอ้ภูเขาไฟมีถ้ำอยู่ด้วยมีก็อดซิลล่าอยู่ด้วยเขาคงก็อดซิลล่าอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวเราเดินไปดูใกล้ๆอีกทีนะโอเคโอ้มีกวางด้วยตอนกลางคืนเขาน่าจะเปิดไฟนะตรงเนี้ยโอ้ยก็อดซิลล่าอยู่นี่เอง Oh my god. โดนฝังอยู่ด้วยไปดูสิโอ้ตัวใหญ่มากเลยน้องโอริวไปนู่นแล้วพี่ดินไม่ไปหรอไปโอ้ตัวมันใหญ่มากเลยนะใช่ไหมมันจะจับหนูเหรอยืนไหมแม่ถ่ายรูปหน่อยโอ้ยไปนั่นพี่ดินไปแล้วน้องดินไปแล้วดูสิอุ้ยเดี๋ยวให้แม่ถ่ายรูปให้นะโอ้ตัวใหญ่มากโอ้ยโดนจับแล้วน้องริวโดนจับแล้วน่าจับแล้วโอ้ดูหางมันก็โดนฝังไว้เนี่ย Oh my god. เฮ้ยแม่ไปซื้อมาแล้วได้แล้วได้มาอีกแล้วป้อนใกล้ๆเลยป้อนใกล้ๆเลยป้อนใกล้ๆเลยครับป้อนใกล้ๆเข้าใกล้ๆอีกนิดนึง
องริวเข้าใกล้ๆอีกนิดนึงเข้าไปใกล้อีกนิดนึงลูกไปให้แกะ Okay. ไปให้แกะกันไปเลย เข้ามาใกล้ๆครับ ไม่ไล่ลงไปจักรยานจักรยาน แม่น้องริวไปเอาอีกเลย โอเคน้องริวโอ้หมดแล้วเหลือพี่ดินแล้ว หมดแล้ว หมดแล้ว Okay. ไปเราไปที่ต่อไป ไปที่ต่อไปกันโอ้ว้าว Oh yeah. อ้าวมันหมุนแล้ว Oh my god. อ้าวมันหมุนแล้วอ้าวน้องริวนั่งสิจอดรอน้องริวหน่อย Okay. จอดรอมาแล้วขอดีๆนะครับไปแล้วเหมือนชิงช้าสวรรค์เลย แต่นี่เป็นชิงช้าเด็กน้อย เป็นยังไงบ้างครับกะดี Oh yeah. ๆเอ้าคันนี้เป็นยังไงบ้างว้าวอ้าวหมดรอบลงเลย Okay. น่าสนใจจังใช่ไหมใครอยากถีบเรือนะ แล้วถีบด้วยนะพ่ออยู่เฉยๆนะ Nope. ถีบเป็นหรือเปล่า ต้องใส่เสื้อชูชีพด้วย Okay. ผู้ใหญ่ก็ต้องใส่ด้วยนะ ต้องใส่เราน้ำไม่เป็น ผู้ใหญ่คนนู้นนะเอาไม่ไหวนะ Oh my god. พร้อมแล้วพร้อมแล้วแม่ปั่นเลย Oh yeah. ไปไหนยังไงแล้วทำไมพ่อไม่ปั่นช่วยอ่ะช่วยสิ แม่คือคนขับเรือ ตอนนี้ทุกคนอยู่บนเรือใช่ไหมพ่อถ่ายอ้าวไหนให้อาหารปลาเลยข้างๆระ ป วั ลาง อยู่ไหน นะ ปลาอยู่ไหนก่อน น้องริวให้อาหารปลาโยนไป ตอนนี้เราอยู่บนเรือ นี่อยู่กลางน้ำเลยหัวตาพูสีน้ำพูแล้วน้ำพูเปิดสีน้ำพู พี่ดินระวังนะลูก สีน้ำพูแล้วว้ายโดนน้ำพูเปิดเลยสีนอน น้องริวเป็นไงบ้างครับ มันมากินของลูก ไปทางนู้นแล้วโอ้โห เป็นไหมพ่อเป็นไหม Oh yeah. ดูน้องริวไหนพี่ดินทำอะไรครับให้อาหารปลาหมดยังลูก Okay. เฮ้ยเขาอยู่นู่นแล้วอ่ะ ไม่ไป ต้องขับไปข้างหน้า Oh my god. เฮ้ยเขาอยู่ มัน
โดดทั้งคู่เลี้ยวเลี้ยวเลย นี่มันแบบ เป็นยังไงบ้าง เหมือนมีสายอะไร สนุกไหม Oh yeah. สนุกไหมสนุกไหมครับแม่พาเลี้ยวเข้าน้ำพุอีกแล้ว ทีทีมันไม่ได้อยู่ฝั่งนู้นนะพ่อ Oh my god. เป็นยังไงเราขึ้นเรือเป็นไงบ้างเหนื่อยยังไง ทำอะไรเลย ใครควรจะเหนื่อย พ่อกับแม่ดิโอ้ยไปลองไปดูในฮาราจูกุกันดีกว่า Oh ไป yeah. โอ้ มันเดินกลับหัวเลยเนี่ย ดูสิ มันเดินกลับหัวด้วยนะ โอ้ เดินกลับหัว เอ้าไปถ่าย Oh ด้วยไหม my god. ไปถ่ายด้วยไหม แล้วถ่ายรูปด้วยครับไหมถ่ายด้วยไหม ถ่ายรูปกับพี่ๆเขาได้เลยนะคะ ถ่ายรูปกับพี่ๆเขาได้เลยนะคะ Oh my god. แล้วก็เลยอย่าลืมนะคะตอนนี้ทางเรานะคะบอกไปที่ถามได้เลยนะถามได้เลยว่าตอนนี้เหลือรถอะไรบ้างแล้วนะคะ จิวเดนเขาแจกไอติมหลอดด้วยไปเอาไหมแม่ให้ไปเอาไหม เราก็ติดต่อได้นะคะที่ต้องใช้ได้นะถามได้เลยนะทั้งวันที่11แล้วก็2เวลาโอนนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะที่ไม่รู้ว่าจะไปไหนนะเราจะไปไหนไปนะคะฝากอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ โอ้ได้ไอติมแล้ว มารับไปดูกันได้นะไปดูกันได้นะคะ เข้าไปดูข้างในนู่นไหม มารับไปดูกันได้นะคะหรือว่าท่านจะอยู่ไม่ไหวนะมารับไปดูกับทางเราได้นะคะ Lulu, skip to my loo, Lulu, skip to my loo, Lulu, skip to my loo, skip to my loo, my darling. Flies in the buttermilk shoe, fly shoe, flies in the buttermilk shoe, fly shoe, flies in the buttermilk shoe, fly shoe, skip to my loo, my darling. Lulu, skip to my loo, Lulu, skip to my loo, Lulu,
ดไลค์ กดแชร์ กดขับนะคะกดกระดิ่งให้ช่องพวกเราด้วยนะครับ